ถึงเป็นแค่แรงงานของนายแต่ผมคือหัวใจของบ้านค่าแรงหลักร้อยต่อวันแต่มันคือความฝันของครอบครัวผมยอมทนเจ็บช้ำกับคำด่าเพื่อกลับบ้านนาไปเจอกับรอยยิ้มหัวเพราะรอยยิ้มของครอบครัวคือค่าแรงที่แพงที่สุดเพื่อรอยยิ้มของทุกคนในครอบครัว